เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวเกิดขึ้นจริงๆในป่าแถบชายแดนกันดารคนที่เจอเข้ากับวิญญาณหรือผีพาไปนี้ยากที่จะรอดแต่ก็มีบ้างที่รอดออกมาได้อย่างวุดวิดด้วยที่ว่ามีของดีปกปักรักษาให้รอดปลอดภัยรวมถึงชะตาของตัวเองอันยังไม่ถึงคาดถึงคราวตายฉะนั้นสวัสดีครับชาวไทยสารแหน่ทุกท่านวันนี้ผมมีเรื่องของผีที่ชักนำหลอกพาคนไปเส้นสังเวยชีวิตในป่าในเหวและคนที่เจอเรื่องไม่ดีเหล่านี้ก็จะเป็นคนที่ไม่เชื่อฟังคำเตือนของคนโบราณชอบแหกกฎหลายคนสังเวยชีวิตหลายคนแทบจะเอาชีวิตไม่รอดเลยก็มีให้กำลังใจช่องไทยสารแหน่ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยครับผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับไอ้ชาฟังถึงเรื่องป่าดงผีหายที่อยู่ติดกับหมู่บ้านของท่านในอดีตให้ผมกับไอ้ชาฟังว่าในสมัยนั้นถ้าใครจะเข้าป่าแถวหมู่บ้านของท่านจะต้องไปด้วยกันอย่างน้อย3 คนห้ามไปคนเดียวเป็นอันขาดขนาดไป 3-4 คนยังมีการหายการตายเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆจนคนเฒ่าคนแก่แถวบ้านไม่อยากจะให้บุตรหลานของตัวเองเข้าป่าเข้าดงในละแวกหมู่บ้านของตนเลยเพราะกลัวจะเสียบุตรหลานไปไม่ได้คืนกลับมาอีกผู้เฒ่าเล่าว่าในดงผีหายป่าท้ายหมู่บ้านนั้นส่วนใหญ่คนที่หายไปมักจะเห็นคนมาเรียกหรือเห็นบุตรหลานตัวเองมาชวนไปหรือเห็นเป็นญาติสนิทมิตรสหายของตัวเองมาชวนมาเรียกพอไปด้วยก็กลายเป็นว่าตัวเองไม่ได้กลับมาอีกเลยดังนั้นเวลาเข้าป่าไปหาของป่าหาสมุนไพรจะมีข้อห้ามไม่ให้คนรู้จักลูกเมียบุตรหลานของตนตามไปอย่างเด็ดขาดจะได้แก้ปัญหาว่าถ้าเห็นบุตรหลานของตนเดินอยู่ในป่าหรือมาเรียกก็ให้ถือซะว่านั่นไม่ใช่บุตรหลานตนเป็นผีป่าผีดงมาเรียกแทนแต่ถึงจะออกกฎไม่ให้ลูกหลานตามเข้าไปในหมู่บ้านก็ยังมีคนหายเข้าป่าไปอยู่ดีดังนั้นในหมู่บ้านจึงมีกฎใหม่แบบเข้มข้นเลยว่าห้ามทุกคนเข้าไปหาของป่าในป่าผีหายเด็ดขาดถ้าจะหาสมุนไพรให้ไปหาที่ป่าอื่นถึงแม้ว่าจะไม่อุดมสมบูรณ์เหมือนป่าผีหายแต่ชีวิตก็ยังจะปลอดภัยกว่าหลายเท่าชาวบ้านในหมู่บ้านตกลงกันแล้วว่าจะไม่เข้าไปที่ป่าผีหายอีกหลายเดือนผ่านไปชาวบ้านก็อยู่กันอย่างมีความสุขไม่มีคนหายไม่มีคนที่โดนผีพาไปหลายเดือนผ่านไปอยู่ดีๆตากำก็หายออกไปจากบ้านมีหลายคนเห็นว่าตากำนั้นเดินหายเข้าไปในป่าผีหายตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วตอนที่แกเข้าไปชาวบ้านหลายคนร้องเรียกร้องห้ามแกแต่ดูเหมือนว่าแกจะไม่ได้ยิน2 ผัวเมียที่มองเห็นก็วิ่งเข้าไปหาแกหวังจะฉุดดึงไว้แต่วิ่งยังไงก็วิ่งไม่ทันจนแกเดินเข้ามาเขตป่าผีหาย2 สามีภรรยาก็หยุดตามและเข้ามาที่หมู่บ้านเล่าเรื่องของตากำให้ชาวบ้านฟังหลายวันผ่านไปก็ไม่มีวี่แววของตากำจะออกมาจากป่าผีหายนั้นทุกคนลงความเห็นว่าตากำคงจะไม่อยู่แล้วต้องเสียชีวิตแล้วอย่างแน่นอนสร้างความโศกเศร้าให้กับบุตรชายสะใภ้ของแกเป็นอย่างมากแต่แล้วในวันที่5ตากำก็ออกมาจากป่าผีหายนั้นแกโซซัดโซเซออกมาจากป่านั้นเหมือนคนสิ้นเรี่ยวแรงเหมือนไม่ได้กินอะไรมาหลายวันร่างกายสู้ผอมเหลือแต่กระดูกชาวบ้านหลายคนเข้าไปช่วยเหลือหาข้าวหาปลาให้ตากำกินชาวบ้านหลายคนถามตากำว่าไปอยู่ไหนมาแล้วทำไมถึงเข้าไปอยู่ในป่าผีหายนั้นตากำก็เล่าให้ฟังว่าวันที่แกเดินเข้าไปในป่าผีหายนั้นเพราะว่าแกเห็นลูกสาวและลูกเขยของแกที่หายเข้าไปในป่าผีหายเมื่อ2 ปีก่อนออกมาเรียกแกบอกว่าจะพาไปอยู่ด้วยลูกสาวและลูกเขยของแกบอกว่า
ที่หายไปในป่าผีหายเพราะว่าได้ไปเจอที่อยู่ใหม่อุดมสมบูรณ์ก็เลยจะมารับตากำไปอยู่ด้วยตากำนั้นมีความรู้สึกว่าตัวเองครึ่งหลับครึ่งตื่นเดินตามลูกสาวและลูกเขยไปใจหนึ่งก็ดีใจที่ทั้งสองยังมีชีวิตอยู่อีกใจหนึ่งก็สงสัยว่าพวกเขามีชีวิตรอดจริงๆเหรอเมื่อตากำเดินตามเข้าไปถึงป่าผีหายนั้นถึงได้รู้ว่าลูกสาวและลูกเขยของตัวเองนั้นเสียชีวิตแล้วคนที่มาเรียกแกพาเข้าไปในป่านั้นจริงๆไม่ใช่ลูกสาวกับลูกเขยแกแต่เป็นผีป่าหายนี้จำแรงเป็นลูกสาวและลูกเขยมาเรียกตนเข้าไปในป่าและคนในหมู่บ้านที่หายไปผีป่าหายก็จะจำแรงเป็นลูกหลานของคนที่อยู่ในหมู่บ้านมาเรียกไปกินเลือดกินเนื้อแล้วบังคับให้เป็นบริวารแต่ที่แกรอดออกมาได้ก็เพราะวิญญาณลูกสาวและลูกเขยของแกพาหนีกลับเข้ามาในหมู่บ้านพูดจบแกก็มองไปที่ป่าผีหายนั้นพึมพำออกมาเบาๆว่าพ่อจะช่วยลูกๆได้ยังไงแล้วก็ก้มหน้าลงมองพื้นบ้านนิ่งคิดนานเช้าวันต่อมาตากำได้ลงไปที่วัดปรึกษาหลวงตาว่าจะทำอย่างไรหลวงตาพาตากำและชาวบ้านหลายคนที่อาสาจะเข้าไปที่ป่าผีหายนั้นนายบ้านตากำและชาวบ้านอีกรวมกันเป็น12 คนเดินตามหลังหลวงตาเข้าไปที่ป่าผีหายพอเดินมาถึงป่าใหญ่ก่อนที่จะขึ้นเขาลูกข้างหน้านั้นหลวงตาก็หยุดเดินแล้วเลี้ยวขวาเข้าไปทางป่าทึบที่มองเห็นเหมือนจะเป็นป่าไม่มีทางเดินแต่พอหลวงตาเดินผ่านพงป่าหนานั้นทุกคนก็มองเห็นโถงถ้ำใหญ่อยู่ตรงเชิงเขาหลวงตาพาเดินเข้าไปในถ้ำใหญ่นั้นตอนแรกในถ้ำมืดมากแต่พอเดินไปได้สักพักก็เริ่มสว่างขึ้นเหมือนว่าทุกคนกำลังเดินเข้าไปหาแสงสว่างยังไงอย่างนั้นไม่นานทุกคนก็มาถึงโถงถ้ำใหญ่พอแหงนหน้าขึ้นไปมองทุกคนก็เห็นปล่องถ้ำที่มีแสงลอดเข้ามาสูงลิบกลางโถงถ้ำบริเวณนี้กว้างใหญ่เหมือนห้องโถงหลวงตาพาเดินเข้าไปทางซ้ายมือของห้องโถงมุมหนึ่งของถ้ำฝั่งนี้เองทุกคนก็มองเห็นโครงกระดูกของคนอยู่ในท่านั่งพิงผนังถ้ำอยู่รอบๆบริเวณโครงกระดูกนี้เหมือนว่ามีหม้อดินอยู่หลาย10 ใบแต่ละใบตั้งอยู่รอบๆโครงกระดูกนั้นเลยเข้าไปทางขวามือของโครงกระดูกที่นั่งพิงผนังถ้ำอยู่นั้นตรงมุมแคบๆของถ้ำทุกคนมองเห็นโครงกระดูกมากมายที่ทับถมกันอยู่ทุกคนที่เข้ามาถึงกับอุทานออกมาพร้อมกันว่าอะไรกันนี่หลวงตาเลือกบริเวณก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่งที่สูงจากพื้นประมาณศอกกว่าปูอาสนะของท่านลงไปและลงไปนั่งขัดสมาธิเมื่อชาวบ้านเห็นก็นั่งพับเพียบเรียงกันอยู่ข้างหน้าของหลวงตานั่งบริกรรมคาถาหลับตานิ่งเงียบอยู่นานก่อนที่หลวงตาจะลืมตาขึ้นก็มีสายลมพัดกันโชกอย่างแรง 2-3 รอบชาวบ้านเหมือนได้ยินเสียงผู้คนมากมายลอยมาตามสายลมที่พัดรุนแรงนั้นด้วยไม่นานหลวงตาก็บอกให้ทุกคนเก็บรวบรวมเอากระดูกที่มีอยู่มากมายในถ้ำนั้นออกมานอกถ้ำชาปนกิจจนเหลือแต่ขี้เถ้าแล้วก็ห่อใส่ผ้าขาวรวมกันนำมาที่หมู่บ้านทำพิธีทำสังฆทานอยู่3 วันวันที่4หลวงตาก็ให้ชาวบ้านช่วยกันนำเอาขี้เถ้ากระดูกนั้นไปโปรยลงแม่น้ำเป็นอันเสร็จพิธีครับเมื่อผู้เฒ่าเล่าจบไอชาก็ถามผู้เฒ่าขึ้นว่าผู้เฒ่าผีมันออกอาละวาสได้ยังไงผีมาจากไหนผู้เฒ่ามองหน้าไอชาแล้วก็ตอบว่าหลวงตาเล่าให้ชาวบ้านฟังกันว่าจริงๆแล้วผีไม่ได้ออกอาละวาสเองแต่ที่ผีออกอาละวาสเพราะหมอผีที่จับผีมาขังไว้ในหม้อดินเหล่านั้นเหมือนว่าหมอผีจะเสียชีวิตลงไปเพราะสาเหตุใดไม่มีใครรู้เมื่อหมอผีตายผีก็ไม่มีคนเลี้ยงผีเหล่านั้นก็เลยต้องออกหากินเองโดยการเอาคนในหมู่บ้านเป็นเครื่องสังเวยให้กับตนเองจนป่าแห่งนี้กลายเป็นป่าผีหายไม่มีคนกล้าย่างกายเข้าไปแล้วตอนนี้ผีเหล่านั้นยังอยู่ไหมครับไอชาถามขึ้นอีกผู้เฒ่าสายหน้าไปมาแล้วตอบว่า
ตั้งแต่หลวงตาทำพิธีทำบุญให้ป่านั้นก็เป็นป่าปกติไม่มีอะไรชาวบ้านก็อยู่เย็นเป็นสุขมาตั้งแต่นั้นเมื่อพุทธเล่าจบก็จ้องมองหน้าผมกับไอ้ชาแล้วก็พูดขึ้นอีกว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเป็นฝีมือของคนที่ทำให้มันเกิดขึ้นจุดเริ่มต้นหาใช่จากผีจากสางไม่ผมมองหน้าไอ้ชาพยักหน้าให้กันเพราะเห็นด้วยกับคำพูดของท่านผู้เฒ่า100%คลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าหลอนๆแปลกๆน่ากลัวมาเล่าให้ฟังอีกนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังให้กำลังใจช่องไทยสารแหน่กดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ